วันนี้เรามาสอนทำสกูชี่กันนะทำง่ายมากอย่างแรกแรปนี่นะจะได้เป็นประมาณนี้มีแรปมีกระดาษแล้วก็นุ่นนะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยเสียงอาจจะเบาไปนิดนึงนะสำหรับทุกคนหน้าตาไปสปีดคูณสองนะ